จูเล็กมีปัญหาต่อการมีเซ็กส์ไหมจริงๆเนี่ยไซส์คนไทยเรามีพัฒนาการนะมีพัฒนาการด้วยเหรอคะใช่แล้วทำไมคนถึงหลังเร็วอะคะการเพิ่มขนาดไซส์จูกันข่าว101สั้นลงหายไปเป็นครึ่งเลยสั้นลงหายไปเป็นครึ่งเลยHello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับหมอเบียร์ค่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะเราจะมาคุยเรื่องกระเจียวกระจูกันแบบเต็มที่เลยหนุ่มๆคนไหนหูผึ่งไว้เลยจะถามทุกคำถามที่รวมมาแล้วคั้นกรองมาแล้วว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยคนสงสัยอะไรถามแบบลึกกันจริงๆแล้วเรามีวิธีการช่วยแก้ปัญหาวันนี้ด้วยปัญหาต่างๆมาฟังกันเซ็กส์ที่ดีต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะคำว่าเซ็กส์ที่ดีเนี่ยก็ต้องมีอันแรกก่อนก็คือต้องแข็งก่อนเพราะถามนะ8 นิ้ว 9 นิ้วไม่แข็งไม่มีประโยชน์อันที่2เนี่ยตัวสำคัญเราที่ผมให้ความสำคัญพอกันจริงมันก็คือตัวเรื่องของขนาดแล้วก็เวลาขนาดแล้วก็เวลาด้วยคือหนึ่งต้องแข็งก่อนคุณจะใหญ่จะเล็กอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมันไม่แข็งไม่มีประโยชน์มันใส่ไม่ได้งั้นในตัว2ตัวเนี่ยก็คือเราก็จะมีเรื่องขนาดซึ่งพื้นฐานขนาดคนไทยเนี่ยเอาเป็นตัวเลขก็คือ110มิลงั้นถ้าเราเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเซเว่นปกติเนี่ยนะ 80% ของไซส์ถุงยางจะเป็น4952วิธีคำนวณให้ง่ายนะครับเวลาเราเป็นไซส์อะไรเนี่ยคูณ2บวก10เป็นเส้นรอบวงเป็นมิลตอนแข็งตัวไซส์คนไทยประมาณ50เอาใหม่อะไรคูณ2บวก10คุณหมอเอาแบบเคลียร์เลยสมมุติยังไงคะหนูสมมติถุงยางหยิบถุงยางไซส์52เส้นรอบวงเขาจริงๆตอนแข็งตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่52คูณ2เป็น104บวก10ก็คือ114มิลแปลว่ามันไม่ได้พอดีเหรอคะถุงยางเขาเรียกบวกลบประมาณครึ่งเซนงั้นเวลาเราคุยเรื่องไซส์เนี่ยก็ต้องรู้ไซส์ก่อนก็คือ 80% ของไซส์ในถุงยางเนี่ยเป็น4952สำหรับคนไทยซึ่งก็คือตัวเส้นรอบวงจริงๆก็คือ110มิลตอนแข็งตัวจูเล็กมีปัญหาต่อการมีเซ็กส์ไหมมีแน่นอนก็ต้องเข้าใจว่ามันมีเล็กที่เขาเรียกเล็กกว่าเกณฑ์กับเล็กที่เขาเรียกว่าไมโครเพนิสอันไหนเราถึงขั้นไมโครเพนิสมันคือต้องยาวต้องก็คือความยาวไม่เกินน้อยกว่า 2.75 นิ้วจริงๆเนี่ยไซส์คนไทยเรามีพัฒนาการนะมีพัฒนาการด้วยเหรอคะใช่คือกระเจียวและจูมีพัฒนาการได้ด้วยเหรอคะจริงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมสอนเรื่องนี้อยู่มีโอกาสเป็นสปีกเกอร์คุยเรื่องวิชาการเนี่ยประมาณ10 ปีที่แล้วเนี่ยไซส์คนไทยอยู่ที่4 นิ้วมันก็คือพอผ่านไป10 ปีเนี่ยให้ความยาวเพิ่มนะมันเพิ่มได้ยังไงคะเป็นเพราะอะไรอ่ะมันก็จะมีคำอธิบายเช่นการแต่งงานข้ามเชื้อชาติกับ2เรารู้จักไหมศัลยกรรมเกาหลีเมื่อก่อนเนี่ยไซส์เกาหลีจะเป็นไซส์ติดต่ำเลยเมื่อก่อนต่ำกว่า 3.75 รู้ไหมปัจจุบันเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ 5.25 What อ๋อแปลว่าคือของเราอ่ะก็ใหญ่ขึ้นแต่ของเขาก็ใหญ่ขึ้นยิ่งกว่าจนกลายเป็นเขาแซงเราไปแล้วทั้งมวลมันก็คือยกขึ้นมาภาพรวมก็เลยเพิ่มขึ้นไงอ๋อ make sense มากเข้าใจใช่ไหมโอเคถ้าอะไรที่จูสั้นทำไม่ค่อยได้ในท่าเบสิกอ่ะพื้นฐานจูต้องเล็กต้องยาวพอท่าหลังจะเป็นท่าที่ด็อกกี้จะเป็นท่าที่องคชาตเข้าได้ลึกสุดเพราะท่าอื่นจะหลุดแล้วถ้าเฮลิคอปเตอร์คะคือจูสั้นทำได้ไหมถ้าเฮลิคอปเตอร์โหช่วงขยับมันเยอะมากเลยนะคุณต้องใช้เพอร์ฟอร์แมนซ์ในเรื่องของการแรงด้วยอีกตอนมีเพศสัมพันธ์มันไม่ใช่ดีแค่แช่มันต้องขยับถูกป่ะใช่งั้นถ้าตอนขยับแล้วมันหลุดก็ไม่โอเคแล้วจังหวะมันหลุดโดยที่มือคุมอย่างอื่นอยู่เนี่ยมันคุมทิศทางต่อไม่ได้นะเฮลิคอปเตอร์คุณหมอกำลังคิดยกอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่ายกหมุนคนนี้ระหว่างคนที่ยืนอันนั้นไม่ใช่ดิเพราะว่ามันคือเฮลิคอปเตอร์คือผู้หญิงนอนแล้วอย่างนี้แล้วคนนี้ก็คือวนเปล่าหมุนนั่นแหละโอเคนั่นคือแต่มันต้องใช้มืออย่างเงี้ยเนาะใช่แล้วอยากถามหน่อยว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้น้องชายไม่แข็งอะคะในกลุ่มของการไม่แข็งใช่ไหมส่วนหนึ่งอันแรกก่อนเลยก็คือสมรรถภาพทางเพศเราถดถอยตามอายุแล้วมันเริ่มตอนไหนอะอายุผู้ชายเท่าไหร่ถึงสมรรถภาพทางเพศเริ่มถดถอยเอาง่ายๆคือตัวสำตัวควบคุมเขาคือฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนถูกต้องซึ่งเทสโทสเตอโรนเนี่ยเราสร้างมากสุดจนถึงอายุประมาณ35 ปีแล้วมันจะลดลง 2-3% ทุกปีคำว่าหย่อนจริงๆก็คืออะไรเราไม่สามารถคงการแข็งได้นานจนเสร็จจริงๆแต่ถามว่าเฮ้ยถ้าถามว่าตอนอายุ18-20 ปีเอาคืนแล้ว6 รอบ10 รอบได้ปัญหาพออายุแบบนี้เฮ้ยเริ่มลดลงเหลือแค่ 2-3 รอบต่อคืนแล้วลงมาเหลือ1อันนี้จริงๆก็คือถอยไหมถอยแต่ยังไม่หย่อนคือเมื่อไหร่ก็ตามที่แข็งแล้วมีไปเฮ้ยอ่อนไประหว่างทางเลยตอนมีถูกซึ่งจริงๆถ้าผมไล่ลำดับการหย่อนนะจริงการหย่อนมันเป็นตั้งแต่ระดับก็คือแข็งเต็มใช้ไปไม่ค่อยเสียวกลุ่มนี้จะมาด้วยได้2แบบเขาเรียกว่าไม่ค่อยเสร็จยากหรือเสร็จเร็ว
เสร็จยากจะเจอก่อนเสร็จเร็วคืออะไรมันจะอ่อนตัวซะก่อนฉันต้องรีบจบเกม2จะไปเป็นเขาเรียกแข็งไม่เต็มใช้ไปแล้วอ่อนแล้วอันนี้มันคือปัญหาคล้ายๆกันเหรอคะหรือว่าปัญหาแตกต่างกันเลยคือมันเป็นเขาเรียกระดับความรุนแรงที่มากขึ้นแต่ขึ้นกับว่าคุณมาปรึกษาตอนไหนจริงๆผมเรียกเป็นระยะเหมือนเราบอกมะเร็งมี4ระยะจริงระหย่อนมันก็มีระยะของเขาแล้วทำไมคนถึงหลังเร็วอะคะทุกคนถูกเซตเวลาให้แต่เกิดครับมันถูกเซตเวลาตั้งแต่เกิดเลยเหรอคะแต่ว่าอาการแสดงจะเริ่มรู้ได้เมื่อเขาเรียกความสามารถในการมีรอบ2หรือเบิ้ลหายไปแล้วเวลาประมาณไหนคือนับว่าหลังเร็วอะคะคุณหมอเวลาปกตินี่เราเอาตอนตั้งแต่สอดใส่นะไม่เอาตั้งแต่แก้ผ้านะค่าเฉลี่ยผู้ชาย 5.4 นาทีตัวเลขผู้หญิงเนี่ยก็คือ 13.4 นาทีนี่คือถึงออร์กัสซัมนะอันนี้คือพูดถึงเวลาแล้วหนูขอถามงั้นออปโพสิตหน่อยแล้วคนหลังช้าล่ะคุณหมอหลังช้าเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องมาแยกเขาว่าเป็นแต่เกิดหรือเพิ่งมาเป็นทีหลังหลังช้าคือบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าระบบประสาทรับความรู้สึกเขาช้ากลุ่มนี้ต้องเข้าใจ definition ก่อนนะหลังช้าเนี่ยก็คือมันเกิน30 นาทีหรือไม่สามารถเสร็จได้จริงๆงั้นกรณีแบบนี้หลังช้าเนี่ยก็ต้องดูว่าถ้าเป็นแต่เกิดก็คือเป็นคนที่พื้นฐานเวลาเยอะอยู่แล้วกลุ่มนี้จะแก้ยากหน่อยเพราะพื้นฐานแก้ยากเหรอแก้ยากครับเพราะปัญหาคือการรับความรู้สึกเขาน้อยกว่าคนทั่วไปกลุ่มนี้ก็จะมียาซึ่งมันจะเป็นยาที่ปัจจุบันยังไม่มียาเฉพาะเจาะจงแต่ถ้าเป็นกลุ่มหลังช้าซึ่งมาเกิดทีหลังเนี่ยกลุ่มนี้เขาเรียกว่าแข็งแล้วหย่อนแฝงคือตอนต้นอ่ะแข็งไม่เถียงเว้ยแต่พอเอาไปอ่ะมันแข็งไม่เต็มมันก็จะกลายเป็นเอาแล้วไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยเถียงพอไม่รู้สึกก็มันช้าไงมันไม่ได้แบบความรู้สึกตรงนั้นหนุ่มๆคนไหนดูก็ดูไว้นะอันนี้คือมาให้ความรู้นะผู้ชายเคยถามเช็คช่วงล่างตัวเองบ้างไหมไม่เคยจะรอพังทีเดียวเนี่ยยกเครื่องถ้ามันแค่แบบลวนๆเฮ้ยสตาร์ทติดดับโครงการแข็งไม่ดีพวกนี้มาให้เขาเรียกจูนระบบเคยได้ยินช็อคเวฟคุ้นๆไหมช็อคเวฟนี่เขาเรียกว่าการใช้คลื่นเสียงความถี่เข้าไปเขาเรียกกระตุ้นการอักเสบในองคชาตแล้วองคชาตมันอักเสบทำไมอะเราต้องการการสร้างเส้นเลือดใหม่เพราะกลไกของการหย่อนเปรียบเทียบง่ายๆนะเวลาจูเนี่ยมันเหมือนฟองน้ำคนที่หย่อนนี่ก็คือเหมือนฟองน้ำที่มันกลวงก็คืออะไรเหมือนฟองน้ำที่กลวงคือเวลาแข็งไม่เต็มมันนิ่มมันนิ่มพอแข็งไม่เต็มก็คือมันคงการแข็งได้ไม่นานโอเคทีนี้เวลาเราช็อคเวฟเนี่ยพอมันกระตุ้นการบาดเจ็บมันจะทำให้กระตุ้นการสร้างเส้นเลือดใหม่ก็เปลี่ยนจากฟองน้ำกลวงกลายเป็นฟองน้ำที่เต็มไปทำให้ฟองน้ำมันดีขึ้นให้มันแข็งได้ดีขึ้นฟื้นฟูตัวฟองน้ำให้กลับมาปกติอันนั้นคือช็อคเวฟซึ่งปัจจุบันเนี่ยช็อคเวฟถือเป็นการฟื้นฟูที่ได้การยอมรับว่าเป็นมาตรฐานในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศแล้วโรคนี้มันอยู่ที่ผู้ชายตัดสินใจจะมาอย่ารอเป็นเยอะๆคือเมื่อไหร่ก็ตามคุณเป็นระยะเหมือนเราเคยคุยมะเร็งระยะ1กับระยะ4แกนหย่อนก็มีระยะเริ่มต้นกับระยะสุดท้ายคุณอยากจ่ายเกือบล้านหรืออยากจ่ายแค่หลักพันหลักหมื่นแล้วให้มันกลับมาปกติแล้วนั่นก็เข้าใจเหตุผลคือการฟื้นฟูเพราะต้องเข้าใจว่าโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพสมรรถภาพทางเพศเบิกไม่ได้นะครับต้องเข้าใจก่อนมันเป็นโรคที่กลุ่มเดียวกับความสวยงามซึ่งโรคพวกนี้มันเบิกสิทธิ์การรักษาไม่ได้งั้นอย่ารอให้เป็นเยอะงั้นปัจจุบันจริงๆเทคนิคทางการแพทย์ในการเพิ่มขนาดมีอยู่แล้วต้องรู้ละตอนนี้การเพิ่มขนาดไซส์จูบกันค่ะ101โอเควันอันแรกก่อนเลยก็คือเทคนิคการเพิ่มในยุคก่อนเนี่ยเราใช้พวกกลุ่มที่เป็นเนื้อเยื่อตัวเองอันแรกสำคัญก็คือเป็นพวกเขาเรียกชั้นไขมันใต้ผิวหนังตำแหน่งหลักๆจะเป็นขาหนีบครับหลักๆคือเราไปทำให้มันอ้วนขึ้นโอเคสองคืออาจจะใช้หนังถุงอัณฑะมาหุ้มให้อ้วนขึ้นโอเคนั่นคือเทคนิคในเรื่องของการผ่าตัดพัฒนาขึ้นมาหน่อยก็จะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าการใช้กลุ่มเขาเรียกตัวแผ่นเนื้อเยื่อบางทีไปเลาะไปผ่าตัดพักฟื้นนานครับเพราะเวลาไปผ่าแบบนี้พักฟื้นกว่าจะพักฟื้นมี 3-6 เดือนซึ่งพอมันก็จะมีกลุ่มที่เรียกการใช้แผ่นซิลิโคนมาเขาเรียกมาครอบให้อ้วนขึ้นอันนี้ก็สมมตินี่ผมอันนี้ตัวอย่างนะก็คือเราแผ่นซิลิโคนมันเนี่ยมาหุ้มภาพรวมมันดูใหญ่ขึ้นไหมใหญ่ขึ้นแล้วพอมันหุ้มปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้จูมันดูใหญ่ขึ้นทีนี้ปัญหาของข้อกรณีแบบนี้เนี่ยก็โอเคมันก็ใช้ได้ในยุคนึงแต่ต้องเข้าใจว่ากลุ่มกรณีแบบนี้พอมันเป็นซิลิโคนมันก็มีความเสี่ยงในการติดเชื้อเพราะตำแหน่งของผู้ชายตำแหน่งนี้ก็ไม่เรียกไงเป็นตำแหน่งที่ก็1คือดูแลให้ป้องกันการติดเชื้อไม่ง่ายเหมือนกันมันก็ยังเจอเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อประมาณสัก5 หรือ 10% แล้วก็ปัจจุบันก็จะมีพวกกลุ่มเนื้อเยื่อเทียมเพราะพอเรารู้ว่าเฮ้ยซิลิโคนติดเชื้อเยอะเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยปฏิกิริยาการเกิดการโอกาสติดเชื้อเขาน้อยกว่าโอเคแต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดด้วยกันก็คือเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยไม่ถาวรก็คือทำไปประมาณสัก2 ปี 3 ปียุบงั้นปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเรื่องของการพัฒนามาเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ายุคหลังขึ้นมาเขาเรียกเป็นการใช้การเติมเต็มการเติมเต็มที่การเติมเต็มเฮ้ยเราฉีดอะไรได้บ้างถ้าถามเอาง่ายๆเฮ้ยของตัวเองเราเอาอะไรมาฉีดได้บ้างก็ยุคแรกก็เป็นอะไรฉีดไขมันยุคแรกเขาฉีดไขมันกันไขมันอะไรคะก็ไขมันที่เราดูดทิ้งเอามาดูดแล้วฉีดเข้าองคชาตเพราะว่าถ้าเป็นอย่างที่บอกคือถ้าเราบอกสารแปลกปลอมที่บอกฉีดกันเคยได้ยินไหมเอาขี้ผึ้งน้ำมันมะกอกจาระบีสารพวกนี้กระตุ้นการอักเสบแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นเนื้อที่แข็งเกินไป
แล้วข้อเสียนะครับมันมีข้อเสียของสารพวกนี้คือ ถ้าฉีดไม่ฉีดโดยที่ไม่คลิปไหลหัวไม่เปิด ฉีดใหญ่ไปใช้ไม่ได้ ฉีดไหลโคนสั้นลงหายไปเป็นครึ่งเลยสั้นลงหายไปเป็นครึ่งเลย ทำไมฉีดหลายคนมันสั้นลงอะ เพราะว่าตัวสลิงยึดความยาวมันอยู่ตรงตำแหน่งโคน พอแทนที่มันจะได้ยืดได้หด มันยืดไม่ได้ คุณไปฉีดตรงนั้นมันบล็อกมัน ผมเจอคนไข้ที่ยาว6 นิ้วฉีดแล้วลงไปแล้วเหลือไม่ถึง2 นิ้วอะ คือแทนที่จะช่วยกลับมายิ่งแย่กว่าเดิม อันนี้เพราะว่าสารพวกนี้มันเป็นสารแปลกปลอมไงครับ ค่ะ แต่ทีนี้พอถ้าเราพูดถึงเมื่อกี้เราคุยถึงไขมันเรายอมรับกันเพราะอะไรมันเป็นไขมันเราเองเขาเรียกย้ายไขมันส่วนใหญ่ที่เอากันมาบ่อยก็ สมมตินี่คือเราไปฉีดแล้วเราฉีดเป็นการฉีดยังไงอะคะ ก็ส่วนใหญ่หลักๆก็คือฉีดบาลานซ์ฉีดให้ทั่ว ให้ทั่วโอเค ก็คือเราอยากได้จูแบบไหนในอุดมคติละจูกลมๆสวยๆอย่างที่บอกมันแต่ว่าฉีดไขมันก็จะมีทั้งข้อไม่ดีและข้อที่พอใช้ได้ ข้อดีของมันคือไขมันของเราเอง ถูกแต่ข้อเสียก็คือไขมันเวลาเราย้ายไขมันเนี่ยทุกการฉีดไขมันจะมีไขมันประมาณ 50% ที่ตายไป ไขมันตายได้ด้วยเหรอคะ มันตายเลยครับทุกการย้ายไขมันไม่ได้เซอร์ไวท์ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนจาก60ลงมาเหลือ54ซึ่งปัจจุบันมันก็เลยมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไงเรามีตัวสารเติมเต็มตัวไหนที่ปลอดภัยแล้วเราสามารถใช้กันในชีวิตประจำวันแล้วเราคุ้นๆกันปัจจุบันในเทคนิคที่เราใช้กันแล้วค่อนข้างเป็นที่ยอมรับกันมากขึ้นก็คือการใช้ filling agent หรือสารเติมเต็มที่เรียกว่า filler ทีนี้มันก็จะมีข้อจำกัดว่าโอเคจูเนี่ยเนื่องจากเขาเรียก filler เขาให้ตัวตอนแข็งตัวด้วยงั้นข้อที่ดีคือถ้าเราขีดในปริมาณที่พอดีนะครับแทบจะไม่รู้เลยว่าเนี่ยคนนี้ทำมาคือมันต้องดูความเหมาะสมด้วยสุดท้ายก็คืออยู่ที่ความพอใจเลยครับแล้วมันมีการเลือกยังไงอะคะคุณหมอที่ให้มันเหมาะสมและให้มันแบบดีที่สุดอะบอกเมื่อกี้เราคุยกันใช้ฟิลเลอร์เนื้อที่มีความแข็งในปริมาณที่เหมาะสมงั้นพอเราเลือกตัวโปรไฟล์ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าฉีดไปมันก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับสิ่งตัวแรกก็คือเลือกชนิดให้เหมาะกับเติมให้เหมาะสมคือปริมาณเหมาะสมงั้นตัวที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดโปรไฟล์ของชนิดนี้อยู่นานไม่นานเพราะต้องเข้าใจว่าหลายๆคนอยากทำก็อยากให้อยู่นานสุดแต่สิ่งนี้ต้องเข้าใจที่ฉีดฟิลเลอร์หน้ากันก็เห็นเติมกันทุก6 เดือนปีนึงก็ยังเติมเพราะเข้าใจแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับองคชาตอยู่นานกว่านั้นเยอะแต่ถ้าเราคุยเรื่องของการยุบไซส์คือเช่นฉีดไปแล้วฉันไม่อยากไซส์ไม่อยากให้เปลี่ยนมันอาจจะทำให้ผมใช้คำว่า maintenance สมมติเราฉีดไป10 ซีซีต้องเข้าใจนะฉีดจูไม่ใช่ฉีดซีซีเดียวไซส์ไม่เปลี่ยนนะครับหมายถึงว่าฉีดประมาณสัก5 หรือ 10 ซีซีเพื่อพอฉีดไปปั๊บจูใหญ่ขึ้นสมมติคนเอาค่าเฉลี่ยนะคนไทยยาว4 นิ้วครึ่ง10 ซีซีจะขึ้นประมาณสัก3 ไซส์ไปดูนะพอมันขึ้นนี่มันขึ้นแค่ขนาดรอบวงแต่มันไม่ได้ช่วยความยาวใช่ไหมคะจริงๆรู้ไหมว่าช่วยมันใช้คอนเซปต์ของการที่เขาใช้ฟิลเลอร์ถ่วงให้หนักก็คือเกินประมาณสัก 20-30 ซีซีพวกนี้จะใช้เวลาในหลัก9 เดือนปีหนึ่งโอเคแต่มันจะขึ้นประมาณสัก 10% 15% ผ่าตัดเนี่ยยาวขึ้นได้ส่วนฟิลเลอร์เนี่ยจะเป็นยาวที่ค่อยๆยาวปัญหาของการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนฉีดแบบใต้ดินปัญหาหนึ่งที่ผมคุยตอนแรกคืออะไรฉีดแล้วไหลลงหนังหัวก็คือในกรณีของคนไข้ถ้าเราฉีดโดยที่คลิปหนังหุ้มปลายเราคุมได้ว่าฟิลเลอร์เขาจะอยู่ตรงไหนแต่ว่าถ้าหนังหัวนะถ้าเรามีหนังหุ้มปลายมันจะไหลไปหัวแต่ถ้าเราคลิปแล้วเนี่ยเวลาเราฉีดตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นข้อดีก็คือมันก็จะอยู่ในจุดที่เราต้องการระยะเวลาในการฉีดนี่นานไหมคะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าเกิดคนเนี่ยสนใจอยากไปฉีดฟิลเลอร์สมมติถ้าโดยหลักๆก็คือถ้ายังไม่คลิปก็คลิปก่อนอาจจะพักฟื้น 2-3 อาทิตย์แผลหายพร้อมใช้แต่จริงถ้าคลิปมาแล้วเนี่ยฉีดเลยเนี่ยโอเคถ้าเราเอาแบบพักตามมาตรฐานจริงๆคือรอยเข็มหายก็ประมาณ 5-7 วันใช้งานได้งั้นจริงๆมันพักฟื้นสั้นที่สุดเมื่อเทียบกับทุกเทคนิคอันนี้อยากเตือนคือบางทีต้องเข้าใจนะเดี๋ยวนี้พอเราเริ่มทำสักพักนะมันเริ่มเปลี่ยนนะเดี๋ยวนี้ใต้ดินเขาปรับตัวนะใต้ดินปรับตัวเหรอคะยังไงปรับตัวคือเมื่อก่อนเนี่ยฉีดใต้ดินกันเนี่ยเขาฉีดพี่พึ่งน้ำมันมะกอกเดี๋ยวนี้คนรู้ว่าเสี่ยงถูกไหมเขาก็ไม่นำเสนอแบบนั้นแล้วเขานำเสนอแบบอื่นตั้งแต่ปลอมก็มีปลอมยังไงคะฟิลเลอร์ปลอมก็คือเอาหลอดฉีดยาเนี่ยไปใส่สารอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แพ็คแล้วบอกคนไข้เนี่ยฟิลเลอร์โอเคอันนี้คือปลอมขั้นสุดกระสองคือจริงๆก็จะเป็นให้ระวังครับเป็นกลุ่มเขาเรียกฟิลเลอร์ที่ไม่ได้มาตรฐานก็จะมีนะครับคนไข้ที่เขาเรียกว่า1คือไปซื้อตัวของเนี่ยฟิลเลอร์ปลอมนี้เลยแล้วเอามาฉีดกับตัวเองผ่านออนไลน์เลยฉีดโดยที่1ไม่ตรวจเช็คความถูกต้องว่าฟิลเลอร์ตัวนี้เหมาะไหมปกติฟิลเลอร์เนี่ยถ้าต้องการแก้ไขมันใช้แค่ตัวละลายฟิลเลอร์ฉีดปั๊บ24-48 ชั่วโมงหายไปละลายได้แก้ไขได้ในคนที่รูปทรงไม่เป็นไปตามต้องการแต่ฟิลเลอร์ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยฉีดแล้วไม่ละลายนะครับฉีดแล้วไม่เป็นไรก็มีปัญหาอีกถูกอันนี้คือฟิลเลอร์ที่มันปลอมก็คือเหมือนจะดื้อขึ้นมาหน่อยแต่ว่าตัวสารมันไม่ใช่เป็นฟิลเลอร์ที่แท้จริงทั้งหมดที่ไม่มีอย.มันก็จะไม่ได้มาตรฐานก็จะปัญหาที่เราเจอบ่อยปัญหามีอะไรบ้างคะถ้าเกิดเราใช้ฟิลเลอร์ที่ไม่มีมาตรฐานคาดคะเนผลไม่ได้แน่นอนเพราะอย่างที่บอกพอมันไม่ได้มีตัวของการเขาเรียกการอย.รองรับเนี่ยฉีดไปแล้วเจอปัญหา
เจอการอักเสบเพราะจริงฟิลเลอร์ไม่ควรก่อการอักเสบคนไข้ก็ฉีดมาแล้วบอกเกิดการอักเสบเพราะไปตรวจเช็คฟิลเลอร์ปลอมฟิลเลอร์ฮิวคือราคามันก็จะดูถูกกว่าปกติแต่ต้องบางทีนะครับบางคนก็ทำให้มันใกล้เคียงคือตั้งให้ดูเหมือนสูงก็มีเอาจริงนะไอ้พวกนี้คือฉันใช้ของปลอมแต่ฉันตั้งให้แพงซึ่งให้ดูเหมือนจริงแต่ถ้าเกิดเราแบบถ้าเกิดต้องการความชัวร์เราต้องมาเจอแพทย์มาเจอผู้เชี่ยวชาญเลยจริงๆรู้ไหมว่าฟิลเลอร์เนี่ยให้ได้มากกว่าแค่ขนาดเทคนิคอื่นทำได้แต่ลำนะครับเพิ่มขนาดไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อเทียมซิลิโคนเนี่ยทำได้แต่ลำใหญ่แต่ตัวหัวเนี่ยเขาสามารถใช้ฟิลเลอร์เป็นตัวเติมเต็มได้ด้วยโดยที่ฟิลเลอร์เนี่ยสามารถให้ผล2แบบหนึ่งก็คือทำหัวให้ใหญ่แบบที่2คือใช้ในการรักษาหลังเร็วก็ต้องเข้าใจว่าส่วนที่ไวที่สุดขององคชาตผู้ชายคือตรงไหนล่ะหัวมันถูกงั้นหัวเนี่ยเทคนิคการฉีดก็มีเทคนิคการเล็กการฉีดในระดับตื้นเพื่อทำให้ผิวหนังหนาขึ้นการรับความรู้สึกเขาจะลดลงก็จะช่วยทำให้ตัวของเซนเซชันที่เขาไวลดลงฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันจะมีปัญหาการฉี่หรือการมีเพศสัมพันธ์คือรู้สึกเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมไหมคะก็ถ้าฉีดที่บริเวณลำเนี่ยความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนส่วนที่ฉีดที่หัวคุณต้องการวัตถุประสงค์ในเรื่องของความไวไหมถ้าไม่มีบริหารได้ก็คือความรู้สึกเสียวเหมือนเดิมนะครับแต่จะฟิตขึ้นกว่าเดิมหน่อยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจส่วนเรื่องของเวลาฉีดหัวเนี่ยมันจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าลำปัสสาวะเพี้ยนไปในช่วงแรกเพราะเวลาหัวมันตึงๆครับมันบีบท่อฉี่เล็กๆแต่พอผ่านเวลาไปสักช่วงหนึ่งมันก็เริ่มแอดจัดได้ก็จะปรับตัวได้สุดท้ายไม่ได้ทำให้ฉี่ไม่ออกไม่ได้ทำให้ฉี่ผิดปกติแต่ทำไมถามว่าเทคนิคนี้ถึงเป็นที่นิยมมากขึ้นเพราะหนึ่งง่ายพักฟื้นสั้นทำไซส์ได้เยอะกว่าปกติประมาณนั้นแล้วก็ความเป็นธรรมชาติก็คือความเป็นธรรมชาติในความหมายนี้คือตอนไม่แข็งตัวกับตอนแข็งตัวเนี่ยเขาดูเนเชอรัลกว่าคนที่สนใจไปเพิ่มขนาดหรือว่าต้องการความหลังช้าอะไรอย่างเงี้ยต้องไปหายังไงแบบขั้นตอนค่ะโอเคก็หนึ่งก็หาครับว่าโอเคละหนึ่งเราเขาเรียกมีคลินิกหรือหมอที่ทำตัวเรื่องของตัวนี้เชี่ยวชาญไหมโอเคผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ทำเรื่องนี้มาประมาณสัก10 ปีแล้วปัจจุบันก็อาจจะเป็นอาจารย์สอนเรื่องนี้อยู่ก็โดยส่วนหนึ่งก็ติดต่อมาได้นะครับก็คือหาชื่อได้ครับนายแพทย์สืบพงษ์เองชวนหรือหมอเบียร์เซิร์ช Google หาหมอเบียร์ก็ได้ครับน่าจะพอหาเจอง่ายหน่อยนะครับส่วนก็จะมีคลินิกตามที่ว่าครับก็คือสาขากรุงเทพรังสิตศรีนครินทร์มีสาขาอุดรมีสาขาหัดใหญ่กระบี่และปัจจุบันที่จะเปิดก็ภูเก็ตส่วนถ้าเป็นในโรงพยาบาลก็อยู่ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตค่ะที่แหล่งที่เราเชื่อใจนะคะอย่าไปซื้อเองนะคะเพราะมันเป็นสูตรเรามีแค่โจทย์เดียวเนาะอันที่คุณหมอบอกนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้นะคะแล้วก็ถามเรื่องจูบไปเยอะมากหนุ่มๆวันนี้นะคะรู้ว่าส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่เป็นนักเม้นวันนี้หนุ่มๆมีปัญหาอะไรมีคำถามอะไรนะคะหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะฝากไลค์ฝากแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกัน EP หน้าค่ะบายไปประเทศไหนเนี่ยเขาก็จะพยายามจะขายถุงยางที่มันเป็นไซส์มาตรฐานที่สุดในประเทศนั้นๆถูกเพราะว่าประเด็นปัญหาคือเข้าใจคำว่าค้างสต็อกไหมงั้นลองไปดูเซเว่นล่ะลองจะพยายามหา5-6ดิผมเดินหยิบหา6แต่ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันอยู่แค่ซอกหนึ่งมันไม่ได้ถูกใช้เยอะถูกเพราะมันเป็นอันที่ใช้ไม่เยอะไงใช่เพราะว่าเคยได้ยินเพื่อนคอมเพลนนะคะว่าหาไซส์ถุงยางไม่ค่อยได้ในคนไทยถูกไหมเพื่อนต่างชาติถูกต้องเพราะว่านั่นแหละเหตุผลคือไซส์ในซูเปอร์มาร์เก็ตไทยเนี่ยไซส์สูงสุดมีแค่5-6